ที่จริงแล้วมันน่าจะกลับไปถึงความรู้สึกของเราที่อยากจะกลับไปเขียนแลนด์สเคปเหมือนสมัยที่เราimpressionist อะไรเงี้ยเนาะช่วงที่เราอยากเป็นศิลปินเขียนภาพทิวทัศน์ตั้งแต่สมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยพอเราเขียนแลนด์สเคปในช่วงเวลาอายุที่มันเหมือนกับมาอยู่กึ่งกลางอาชีพแบบเหมือนอายุ40กว่าอะไรเงี้ยเนาะอย่างหนึ่งที่มันมากกว่าการเขียนรูปตอนเด็กก็คือเราได้เอาตัวเองไปสัมผัสไปผูกพันกับที่ไหนบ้างอะไรบ้างมันก็กลายเป็นว่าเราอยากไปบันทึกมันเก็บไว้อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นชุดงานที่เป็นแลนด์สเคปเพื่อบันทึกอะไรต่างๆเก็บไว้เริ่มตั้งแต่ปี 2018 ที่ทำ exhibition เป็นกรุ๊ปโชว์ของกลุ่ม SOS ซึ่งตอนนั้นมันก็อาจจะมีโปรเจกต์ที่เขาจะทำทางเรียบทางด่วนริมแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็คิดว่าเราก็สนใจที่อยากจะไปบันทึกมันเก็บไว้เลยคิดว่าเราอยากสร้างบ้านที่มันจำลองบ้านที่เป็นบ้านชาวบ้านมีเป็นไม้สร้างจากไม้มุงหลังคาสังกะสีอะไรเงี้ยแบบอยู่ในแกลเลอรี่แล้วเราก็ไปวาดรูปชุมชนต่างๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ยแล้วก็มาเก็บบันทึกมาไว้ในบ้านหลังนั้นของเราในแกลเลอรี่นะตอนนั้นก็พยายามเหมือนกับมีไอเดียเรื่องฝุ่นควันที่เชียงใหม่ที่ทางเหนือแล้วก็แบบก็เลยพยายามไปทำโชว์ที่เชียงใหม่น่าจะเป็นทริปแรกที่เราปั่นจักรยานแล้ววาดรูปจริงจังหน่อยอะไรเงี้ยโดยเอาอุปกรณ์โหลดใส่หน้ารถไปเลยอะไรเงี้ยเราก็ทำจักรยานคาร์โก้ไว้คันหนึ่งซึ่งแบบวางตะกร้าหน้าได้อะไรเงี้ยตอนนั้นก็ปั่นอยู่4 วัน200 กิโลวันละประมาณ60 โลจำได้ว่าแบบเริ่มต้นที่ดีมกราฟแกลเลอรี่ปั่นไปเชียงดาววันแรกก็แบบคือถ้าต้องวาดรูปต้องแบ่งเวลาอย่างน้อยต้องมี2 ชั่วโมงเพื่อจะได้ทำงานอะไรเงี้ยจากที่เราคิดไว้ว่าเราจะไปได้วันละ80 โลหรือ100 โลมันเหลือ60วันแรกได้วาดตรงแถวๆก่อนถึงเชียงดาวอะไรเงี้ยทริปนั้นเราก็ปั่นจากเชียงใหม่ขึ้นไปเชียงดาวแล้วก็ไปอำเภอพร้าวแล้วก็กลับลงมาถึงจุดเขื่อนแม่งัด4 วัน200 กิโลเมตรขึ้นเขาเยอะดันเขาแต่โคตรมันรูปที่วาดที่เชียงใหม่เนี่ยก็โชว์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยวาด1 ปีที่แล้วแล้วก็เก็บงานไว้ปีหนึ่งถึงได้โชว์แล้วพอหลังจากจบทริปที่เชียงใหม่ปั่นจักรยานเสร็จเรียบร้อยนู่นนี่นั่นปุ๊บเก็บงานไว้แล้วก็มาที่เขาหลักก็คิดว่าอยากทำ exhibition ในเมืองเล็กๆเลยอะแล้วเราก็ไปอยู่เขาหลัก3 ปี 4 ปีละแล้วเราก็ติดเล่นเซิร์ฟแล้วก็บรรยากาศที่นั่นเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาหลักมันก็เริ่มเปลี่ยนเหมือนกันอย่าง Memory Beat เส้นทางเราเข้าไปเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มเห็นว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนเราก็เลยอยากเก็บบันทึกช่วงเวลาที่เรามีความทรงจำกับมันตอนนี้ก่อนที่มันจะเปลี่ยนก็เลยทำโชว์ที่เขาหลักและไอ้ช่วงที่เขาหลักเนี่ยงานเราไม่ได้แสดงไว้ที่เดียวมันก็จะไปหาพื้นที่ที่นั่นมันไม่มีแกลเลอรี่ที่นู่นเนาะมันไม่มีพื้นที่แกลเลอรี่มันก็เลยแบบหาช็อปหาห้องสมุดที่นั่นโรงงานเซิร์ฟอะไรเงี้ยที่มันเป็นไปได้ที่นั่นเนาะแล้วก็แบบว่าเอางานไปกระจายตามจุดต่างๆอะไรเงี้ยมันก็แบบเราว่ามันก็รู้สึกว่าเราก็สนุกกับการทำโชว์แบบนี้เหมือนกันเนาะนั่นก็เป็นโปรเจกต์ที่2ซึ่งมันต่อเนื่องมาจากเชียงใหม่ไอ้เพื่อนที่ชวนมาก็มีเพื่อนที่อยู่ปีนังเน็ตที่เป็นสตรีทอาร์ตที่นู่นนะเป็นคนลิทัวเนียอเล็กไปทำโชว์ที่ปีนังไหมไปปะเราก็เอาดิบอกเมื่อไหร่มีนาเราก็ดูผู้ปั่นจักรยานไปแล้วพอไปมาเราก็คีปไอเดียเอาไว้จนแบบก็ขี่จักรยานไปดิแล้วก็แบบไปวาดรูปแลนด์สเคประหว่างทางไปเลยแล้วก็ทางใต้มันก็มีประเด็นทางการเมืองที่เราสนใจอย่างแบบเรื่องของ Land Bridge หรือว่าเป็นชุมชนที่เขาจะทำท่าเรือน้ำลึกที่จะณสงขลาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าระหว่างทางมันก็มีสิ่งที่เราอยากจะไปสำรวจอยากจะไปสัมผัสซึ่งไอ้ตรง Land Bridge เนี่ยมันอยู่ตรงชุมพรใช่ไหมเราก็มาร์คดูจากแมปว่าแบบLand Bridge มันจะไปจุดจบตรงไหนเราก็คิดว่าเราจะไปนอนที่นั่นคืนนั้นแหละเราก็รู้สึกว่าไม่ว่ามันจะหน้าตายังไงมันจะวิวดีหรือไม่ดีเราชอบหรือไม่ชอบยังไงเราก็จะวาดมันตรงนั้นแหละแล้วพอดีไอ้จังหวะที่เราไปตรงนั้นมันเป็นภูเขาซึ่งมันถูกเหมือนตัดหน้าดินเอาไปขายไงนะมันก็จะกลายเป็นเขาเขียวๆแล้วมันก็เป็นหน้าผาแดงๆอะไรเงี้ยเรามองไปว่าเฮ้ยมันสวยดีนะมันเป็นธรรมชาติที่ถูกกระทำถูกตัดเอาไปขายไงนะแล้วก็แบบว่ามันก็สวยดีนะก็เลยวาดตรงนี้แหละมันตรงนั้นเลยตรงที่เป็น Land Bridge พอดีตรงตำแหน่งที่เราดูในแมปนะ
ไก่ชิ้นหนึ่งตรงจะนะนอนที่หาดใหญ่ก็ขี่ขึ้นไปจะนะประมาณ35 โลอะไรเงี้ยพอไปถึงจะนะเสร็จปุ๊บก็แบบเฮ้ยเราแม่งอยากไปสถานที่นี้มาตั้งนานละแต่พอไปจริงๆแล้วแบบมันเงียบกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยแล้วมันก็ชิลกว่าที่เราคิดไว้เยอะเพราะเราคิดว่ามันน่าจะมีความชาวบ้านแถวนั้นเขาจะมีความตึงเครียดอะไรอย่างงี้ไหมว่าอะไรเงี้ยแต่ไปถึงมันไม่ค่อยมีคนอ่ะแล้วทิวทัศน์มันก็เป็นต้นสนหน้าตาแปลกๆนะน้ำก็สีสวยแบบมันเขียวอย่างกับทะเลอันดามันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทำไมมันสวยจังวะอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดจะหามุมอะไรมากมายอะไรเงี้ยก็ตรงไหนก็ได้รู้สึกว่าเราก็จอดจักรยานแล้วก็วาดต้นไม้ต้นนี้แล้วกันกิ่งมันแปลกดีวะอะไรเงี้ยขอแค่วาดกิ่งแปลกๆเห็นสีน้ำเขียวๆสวยๆก็พอละอะไรเงี้ยคิดแค่นี้เพราะว่าเสร็จก็มีความรู้สึกว่าแบบตรงนี้ถ้ามันเป็นท่าเรือน้ำลึกแล้วเป็นนิคมอุตสาหกรรมตรงนี้มันก็จะหายหมดเลยมันก็มีความรู้สึกแบบรู้สึกว่ามันพิเศษกว่าตรงอื่นเพราะเราก็รู้สึกว่าที่เนี่ยมันไม่แน่มันจะหายไปไงเนาะแล้วก็แบบเราก็นั่งตัวลงแล้วเอามือแบบกำลังจะแบบทำท่านอนโชว์แล้วกูจะนอนแล้วหน้าอะไรเงี้ยนะมือเราก็ไปกดโดนกระเบื้องขวดแตกอ่ะซึ่งแม่งแหลมอยู่อย่างเราก็แต่มันไม่ได้บาดเราแค่แบบไปโดนมันพอดีอ่ะปุ๊บโอ้ยเพชรหูดีนะกูไม่นั่งตรงนี้พอดีแหลมอย่างเงี้ยกูนั่งไปนี้น่าจะได้เรื่องกันนะเนี่ยก็เลยแบบเฮ้ยแม่งคมว่ะอะไรเงี้ยดูไอ้กระเบื้องแตกเงี้ยแล้วก็แบบไปพ่นดีกว่าเอาอันนี้ไปพ่นดีกว่าก็เลยไปพ่นงานเพชรก็เลยกลับไปไอ้ตึกร้างนั้นเราก็เลยเอาไอ้กระเบื้องเนี้ยขยายให้มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยกระเบื้องมันใหญ่แล้วก็มีคาแรคเตอร์เรานั่งอยู่ในไอ้กระเบื้องชิ้นนั้นเลยอ่ะมันก็เลยได้โอกาสพ่นตรงนั้นอ่ะเป็นชิ้นหนึ่งที่ได้พ่นงานสมบูรณ์หน่อยแบบเป็นงานมีคาแรคเตอร์มีสีใช้เวลากับมันอะไรเงี้ยซึ่งเราหาที่พ่นดีๆสัก1 ชิ้นระหว่างทางเหมือนกันเลยอ่ะก็เลยได้จังหวะตรงนั้นแหละก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยแม่งได้ทุกอย่างที่เราต้องการเลยได้พ่นชิ้นใหญ่ได้ประสบการณ์ได้ที่แบบจะขยายอ็อบเจกต์ชิ้นเล็กให้มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยระหว่างทางอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าจะหนักนี่แม่งอยากจะกลับไปอีกด้วยซ้ำอ่ะแต่ถ้ามีจังหวะเราอยากจะพาครอบครัวกลับไปเที่ยวจะหนักให้เขาได้ไปสัมผัสโลเคชั่นเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะซึ่งมันก็กลายว่าพอเราไปลงพื้นที่มันก็อาจจะเห็นว่ามันชาวบ้านก็มีความคิดอะไรยังไงกับสถานที่มันจะเปลี่ยนกระทบเขาอ่ะมันก็เราก็ได้ไปรู้ว่าเขาคิดยังไงกันรวมๆก็คงเป็นเรื่องของแบบเอาตัวเองไปอยู่ที่นั่นเลยอ่ะแล้วก็เก็บความทรงจำไว้ในภาพเขียนแล้วเนาะประมาณนั้นโดยใช้เทคนิคแลนด์สเคปพื้นฐานเอาคาแรคเตอร์ที่เราใช้ในการทำงานสตรีทอาร์ตนี่แหละเข้าไปอยู่ในเพนติ้งที่มันเป็นแลนด์สเคปอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นภาพที่มันจะดูแบบไม่ใช่แลนด์สเคปสักทีเดียวอย่างเงี้ยนะมันก็มีความเป็นคาแรคเตอร์เข้าไปมีความเป็นเซอร์เรลิสต์นิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ว่ามันก็ทำให้งานแลนด์สเคปปกติมันเปลี่ยนค่าไปเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งเราก็มองว่าบางทีภาพแลนด์สเคปธรรมดาอะไรเงี้ยแต่เวลาผ่านไปสักสมมติว่าแบบ100 ปีอะเราว่ารูปธรรมดามันจะอาจจะดูพิเศษขึ้นเพราะตรงนั้นอะมันก็อาจจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย